อย่าพูดว่า I like cat Hello, this is Gi. Welcome back to my channel, Vanillaenglishchannel. I know you might be wondering why. ทำไมพูดไม่ได้ I like cat ก็ฉันชอบแมวพูดไม่ได้เหรอ ก็มันยังไม่ถูกอะค่ะวันนี้กี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมมันยังไม่ถูกนะ I like cat ยังไม่ถูกแต่ถ้าบอกว่า I like ice cream yes อันนี้ถูกต้องI like dog ก็ยังไม่ถูกเหมือนกัน no I like sometimes อันนี้ถูกต้องเฮ้ยงงไหมทำไมนะคะจริงๆแล้วท็อปปิกของวันนี้ก็คือคำนามนั่นเอง the nouns that we use talking about nouns they are divided into two groups the first group is countable nouns another group is uncountable nouns ใช่แล้วค่ะคำนามที่นับได้แล้วก็นับไม่ได้ถ้าเราบอกว่า I like cat cat เป็นคำนามที่นับได้นะคะตัวนี้เราจะบอกว่าแมวตัวเดียวหรอเราชอบแมว1ตัวก็ยังไม่ถูกอยู่นะเราต้องบอกว่า I like a cat ใช่ต้องมีอะเพื่อจะบอก1ตัวนะคะแต่เดียวมันไม่ใช่อย่างนั้นไงคนชอบแมวเขาชอบตัวเดียวไหมเขาไม่ได้ชอบตัวเดียวถูกไหมคะเขาชอบแบบโอ้ยแมวตัวไหนเขาจะชอบหมดเลยชอบทุกตัวเลยดังนั้นต้องเป็น I like cats yes เติม s เข้าไปนะคะแค่นี้ก็ถูกแล้ว อ๋อที่แท้ใช่ไหมถูกต้องถ้าเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์หรือ1นะคะเราจะใช้ a cat แต่ถ้าเราบอกว่าเยอะๆนะเราก็ต้องcats นั่นเองและประโยคที่บอกว่า I like dog เช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็น1ตัวเราก็ต้องบอก I like a dog แต่มันไม่ถูกไงความหมายมันไม่ใช่ไวยากรณ์ถูกนะคะก็คือว่าฉันชอบหมา1ตัว I like a dog grammar ถูกแต่ความหมายไม่ถูกเพราะคนที่ชอบเนี่ยเขาไม่ได้ชอบ1ตัวเขาชอบหลายตัวดังนั้นต้องบอกว่า I like dogs Yes, that's right. แล้วประโยคที่บอกว่า I like ice cream ทำไมถูกอ่ะไม่มีอะแล้วก็ไม่มี s ถูกไหมเพราะมันเป็นคำนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะคะคำนามที่นับไม่ได้ก็จะไม่ใส่อะแล้วก็จะไม่ใส่ s นะลอยขึ้นมาได้เลยนะคะ I like ice cream เช่นเดียวกันกับ I like sometimes แบบนี้นะคะก็ถ้าเราใช้คำนามที่นับได้เราจะต้องคิดอยู่เสมอนะคะว่าอะหรือว่า s ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งถ้าเราบอก I like cat เราแบบทางสายกลางมากเลย อะก็ไม่มี s ก็ไม่มีนะคะดังนั้นถ้าความหมายถึงเยอะหลายตัวนะคะเราก็ใช้ cats เติม s นั่นเองนะคะอันนี้เป็นพื้นฐานนะคะสำหรับภาษาอังกฤษ This topic of nouns is actually basic knowledge of English ถ้าใครนะคะอยากปูพื้นฐานกับกี่นะเรื่องคำนามเรื่องกริยา adjective นะคะหรือว่า tense พื้นฐานเนี่ยกี่มีไว้ในคอร์สนี้แล้วนะคะนั่นก็คือ English for beginners และกี่มาบอกว่าโปรโมชั่นมันจะหมดแล้วจ้านะคะวันที่31ตุลาคมนะคะจะเป็นวันสุดท้ายของโปรโมชั่น6,900 บาทลดเหลือ 4,290 บาท ดังนั้นถ้าใครอยากจะสมัครนะคะรีบๆเลยและเมื่อสมัครนะคะก็เริ่มได้ทันทีโอเค so that's it for this video I hope now you know why we can't say I like cat but we need to say I like cats I like dogs It's all about nouns คำนามที่อยู่ในภาษาอังกฤษกับคำนามที่อยู่ในภาษาไทยไม่เหมือนกันต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะดังนั้นฝากเอาไว้เรื่องนี้เนาะ Okay that's it for today thanks so much I'll see you again next time bye for now